สวัสดีครับพี่ช่างเบนนะครับวันนี้พี่ช่างเบนจะมาพูดเรื่องของงานก่อสร้างประตูระบายน้ำประตูระบายน้ำมีประโยชน์นะครับในด้านการบริหารจัดการน้ำทั้งฤดูน้ำหลากครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในช่วงฤดูน้ำหลากหรือฤดูน้ำท่วมนะครับแล้วก็ฤดูแล้งนะครับมีผลต่อการจัดการเรื่องของน้ำท่าแล้วก็น้ำทุ่งนะครับมีประโยชน์ทั้งในส่วนของงานชลศาสตร์นะครับแล้วก็งานทางด้านเกษตรกรรมรวมถึงงานความมั่นคงได้แก่งานป้องกันเมืองนะครับให้เมืองไม่ถูกน้ำท่วมหรือระบายน้ำออกได้ทันเวลามีฝนตกนะครับในส่วนของความสำคัญของประตูระบายน้ำนะครับประตูระบายน้ำมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยอย่างที่พี่เบนบอกไปนะครับในช่วงฤดูน้ำหลากตัวประตูระบายน้ำก็เวลามีฝนตกในเมืองนะครับส่วนใหญ่ประตูระบายน้ำก็จะมีสถานีสูบนะครับตัวสถานีสูบหรือตัวปั๊มที่อยู่ในตัวประตูระบายน้ำก็จะสามารถที่จะช่วยสูบน้ำนะครับออกไปในแม่น้ำหรือแหล่งน้ำหรือในทะเลนะครับเพื่อให้ระบายออกไปได้เร็วขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเมื่อน้ำขึ้นสูงสุดนะครับหรือว่ามีน้ำในทะเลหนุนขึ้นมาหรือว่าน้ำในแม่น้ำสูงเมืองต่างๆที่ตั้งอยู่บนแม่น้ำก็จะมีการลดประตูลงเพื่อที่จะกั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้าสู่พื้นที่นะครับก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้อย่างหนึ่งแล้วก็ในส่วนถัดไปก็คือหน้าแล้งการบริหารจัดการน้ำไม่ใช่เฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลากหรือน้ำท่วมนะครับแต่ว่าจะต้องมีการบริหารจัดการในส่วนของหน้าแล้งด้วยก็คือหน้าแล้งจะต้องมีการเก็บกักน้ำนะครับประตูระบายน้ำก็จะสามารถช่วยในการจัดสรรน้ำหน้าแล้งได้ก็คือเวลามีน้ำน้อยๆเราสามารถปิดบานประตูระบายน้ำเพื่อทดน้ำให้ระดับสูงขึ้นน้ำก็จะสามารถนะครับแล้วก็ไหลเข้าไปในลำเหมืองหรือลำน้ำชลประทานเข้าไปสู่พื้นที่เกษตรกรรมในส่วนของที่น้ำไหลมาเนี่ยเราจะเรียกว่าด้านเหนือน้ำนะครับส่วนด้านที่น้ำไหลออกจากประตูระบายน้ำแล้วเราจะเรียกว่าด้านท้ายน้ำเพราะฉะนั้นที่เราทดน้ำเนี่ยก็เพื่อให้น้ำสูงขึ้นแล้วก็ท่วมไปในพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ในด้านเหนือน้ำนะครับก็จะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเกษตรกรรมได้เรามาดูในช่วงที่น้ำท่วมนะครับจะเห็นว่าเมืองหลายๆเมืองอย่างที่เป็นคนเชียงใหม่เนี่ยน้ำท่วมในหลายๆปีเนี่ยน้ำท่วมสาหัสมากพื้นที่ที่เป็นย่านเศรษฐกิจต่างๆก็จะเกิดปัญหานะครับสูญเสียทางเศรษฐกิจแล้วก็ยังมีประสบการณ์ทำงานในพื้นที่น้ำท่วมเมื่อปี54-55ก็จะพบว่ามีน้ำท่วมในพื้นที่เกือบ60จังหวัดนะครับเกือบทั้งประเทศเนี่ยมันเกิดปัญหาน้ำท่วมแบบที่เสียหายทางด้านเศรษฐกิจทางด้านเกษตรกรรมทางด้านวัฒนธรรมทางด้านประวัติศาสตร์อย่างมากมายเลยนี่กลไกของเรื่องของตัวประตูระบายน้ำนะครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำในส่วนหน้าแล้งจะมีการปิดประตูระบายน้ำพอปิดประตูระบายน้ำแล้วน้ำที่มาในระดับที่น้อยนะครับเมื่อมีการปิดประตูระบายน้ำเราก็สามารถที่จะทดน้ำให้มันสูงขึ้นพอน้ำสูงขึ้นเนี่ยมีลำเหมืองนะครับให้สูงกว่าลำเหมืองที่ขวางไว้น้ำก็จะทดเข้าสู่คลองชลประทานนะครับหรือลำเหมืองไปสู่พื้นที่เกษตรกรรมด้านเหนือน้ำที่ประตูระบายน้ำนั้นตั้งอยู่จะเข้าใจเรื่องของการก่อสร้างเราต้องเข้าใจส่วนประกอบของประตูระบายน้ำก่อนนะครับว่าส่วนประกอบของประตูระบายน้ำมีอะไรบ้างเราถึงจะเข้าใจในการวางแผนในการก่อสร้างซึ่งประตูระบายน้ำก็จะประกอบด้วยส่วนสำคัญก็คืออาคารควบคุมแล้วก็จะมีตัวบานประตูนะครับบานประตูที่พี่เป็นทำก็จะมี1ประตู2ประตู3ประตู4ประตู5ประตู6ประตูมีทั้งหมด6บานนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวตอหม้อหรือว่าเพียนะครับก็เป็นช่องให้น้ำระบายผ่านไปได้แล้วก็จะมีส่วนของการป้องกันการกัดเซาะนะครับด้านเหนือน้ำเพราะว่าเวลามีน้ำพัดมาจากทางด้านเหนือหรือจากภูเขาสูงมันจะมีกระแสน้ำที่ไหลเข้ามากระทบโครงสร้างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีส่วนประกอบที่มีการป้องกันการกัดเซาะในส่วนของเหนือน้ำนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อน้ำผ่านประตูระบายน้ำแล้วก็จะยังมีกระแสน้ำหรือความเร็วที่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีในส่วนของตัวการป้องกันการกัดเซาะทางด้านท้ายน้ำด้วยจากนั้นเมื่อมาดูรูปตัดนะครับด้านหน้าตัวฟอนต์วิวก็จะเห็นว่าตัวประตูระบายน้ำก็จะมีอาคารควบคุมพร้อมกับบานระบายนะครับ1 2 3 4 5 6ประตูระบายน้ำที่พี่เป็นยกตัวอย่างก็จะเป็นประตูระบายน้ำแบบบานโค้งนะครับแล้วก็มีการควบคุมในระยะไกลได้ส่วนมาดูไซด์วิวหรือด้านข้างจะเห็นว่าเราสามารถที่จะปิดเปิดประตูระบายน้ำปิดน้ำเพื่อทดน้ำ
ทางด้านหน้าเขื่อนแล้วก็เอาเข้าพื้นที่เกษตรกรรมได้แล้วก็ในส่วนของหน้าน้ำนะครับก็จะสามารถเปิดให้น้ำไหลผ่านไปได้แล้วก็ประตูระบายน้ำที่ทำก็จะมีระบบของเครื่องสูบน้ำนะครับหรือสถานีสูบเพื่อเร่งในการสูบน้ำช่วยระบายออกไปให้เร็วขึ้นนะครับเหมือนเป็นสี่แยกจราจรเนี่ยที่ทำให้การคมนาคมของรถที่จะเข้าออกมันดีขึ้นมันโฟลว์ได้ดีขึ้นก็จะมีประตูระบายน้ำนะครับพร้อมระบบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องจักรกลในการควบคุมในการทำงานปิดเปิดประตูระบายน้ำแล้วก็ในส่วนของตัวระบายน้ำก็จะมีตัวของอ่างลดพลังงานท้ายน้ำนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับระดับน้ำที่ไหลลงมาก็จะมาจากระดับสูงลงสู่ระดับต่ำนะครับก็จะต้องมีการโครงสร้างในส่วนที่จะทำให้ตัวน้ำเนี่ยมันลดพลังงานลงจะได้ไม่เกิดการกัดเซาะนะครับแล้วก็จะมีเมื่อมีการสร้างประตูระบายน้ำมันก็จะมีการขวางในส่วนของตัวฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของแม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโครงสร้างที่จะเป็นโครงสร้างเชื่อมหรืออาจจะเป็นสะพานถนนนะครับที่เชื่อมระหว่างทั้งสองฝั่งนะครับให้สามารถที่จะไปบำรุงรักษาหรือว่าผู้คนสามารถที่จะสัญจรผ่านไปได้เมื่อทำการก่อสร้างประตูระบายน้ำแล้วเสร็จนะครับจะเห็นว่าองค์ประกอบโดยภาพรวมของประตูระบายน้ำก็จะได้แก่ในส่วนของตัวประตูระบายน้ำนะครับซึ่งก็จะมีโครงสร้างก็จะมีบานประตูแล้วก็จะมีในส่วนของสถานีสูบนะครับเพื่อช่วยในการสูบน้ำแล้วก็จะมีในส่วนของช่องเรือสัญจรเพราะว่ามีการสัญจรทางน้ำเมื่อทำประตูระบายน้ำแล้วเรือก็ยังต้องมีการเข้าออกในส่วนของตัวคลองหรือว่าแม่น้ำต่อไปก็มาดูเรื่องของขั้นตอนการก่อสร้างประตูระบายน้ำทำไมอยากจะสอนน้องๆหรือเพื่อนๆวิศวกรในส่วนของขั้นตอนการก่อสร้างเนื่องจากขั้นตอนการก่อสร้างมันเป็นวิธีการวางแผนทางด้านวิศวกรรมนะครับเราจะต้องมีการเริ่มงานที่เป็นตามลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องให้ถูกตามหลักวิศวกรรมให้ความแข็งแรงของการก่อสร้างคือในส่วนของขั้นตอนการก่อสร้างมันมีองค์ประกอบทั้งในเรื่องของซอยเรื่องของเซอร์เวย์เรื่องของตัว Geo Technical นะครับเรื่องของตัวโครงสร้างซึ่งมันจะต้อง develop ความแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันดินพังหรือการเริ่มการก่อสร้างเนี่ยบางทีเรามีการออกแบบที่อยู่บนโต๊ะ Factor of Safety เวลาเขาดีไซน์มันก็ดีไซน์แบบที่ complete ออกมาแล้วแต่เวลาเราก่อสร้างมันเป็น incomplete structure เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คอัตราส่วนความปลอดภัยนะครับให้การก่อสร้างในแต่ละขั้นที่มันยังเป็น incomplete structure อยู่จนกระทั่งมันเป็น complete structure สมบูรณ์เนี่ยมันสามารถที่จะปลอดภัยก่อสร้างได้แล้วก็ก่อสร้างได้ถูกต้องตามรูปแบบถูกต้องตามข้อกำหนดคุณสมบัติต่างๆรวมถึงแล้วเสร็จตามเวลาแล้วก็ตามบัดเจ็ตนะครับในส่วนของขั้นตอนการก่อสร้างประตูระบายน้ำที่เป็นได้สรุปออกมาง่ายๆให้เป็น10ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ก็คือขั้นตอนของการสำรวจพื้นที่วางแนวนะครับเก็บค่าระดับซึ่งในส่วนของการสำรวจเนี่ยจะประกอบไปด้วยการสำรวจบนบกได้ก็คือการสำรวจ Topographic Survey การสำรวจในน้ำได้แก่การสำรวจ Hydrographic Survey แล้วก็การที่จะต้องทำหมุดควบคุมซึ่งการทำหมุดควบคุมจะประกอบไปด้วยหมุดควบคุมทางราบแล้วก็หมุดควบคุมทางดิ่งในลำดับที่2นะครับจะต้องมีการวางผังตัวอาคารนะครับลงไปในข้อมูลที่เราเก็บสำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นหมุดเขตต่างๆเป็นหมุดที่เป็นหมุดโฉนดแล้วก็หมุดควบคุมที่เราได้มานะครับหรือตัวตำแหน่งของโครงสร้างแล้วก็จะมีการใส่ตำแหน่งของตัวโครงสร้างเข้าไปนะครับอย่างตัวนี้จะเห็นว่ามีการใส่ตำแหน่งโครงสร้างของตัวประตูระบายน้ำมีการใส่หมุดเขตแนวเขตที่ของทางกรมเจ้าท่านะครับมีการใส่โครงสร้างที่อยู่ทางด้านเหนือของประตูระบายน้ำแล้วก็อยู่ด้านท้ายน้ำนะครับเพื่อที่จะได้เห็นในส่วนของตัวองค์ประกอบนะครับของโครงสร้างเมื่อพล็อตลงไปหรือก่อสร้างในพื้นที่แล้วเนี่ยจะมีส่วนใดที่ได้รับผลกระทบทั้งผลกระทบทางวิศวกรรมผลกระทบทางด้านคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ขั้นตอนที่3นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการถางป่าขุดตอหรือว่าเอาสิ่งที่กีดขวางในพื้นที่ออกจากพื้นที่ออกไปนะครับก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับว่าในส่วนของตัวออร์แกนิกนะครับหรือว่าพวกซากพืชซากสัตว์ต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อโครงสร้างอาจจะสามารถทำให้มีการทรุดตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นเศษซากพืชต่างๆหรือต้นไม้จะต้องเอาออกไปให้หมดรวมถึงอุปสรรคอย่างเช่นเศษหินนะครับหรือว่าอาคารบ้านเรือนที่อยู่ขวางกับการก่อสร้างเนี่ยก็จะต้องมีการเอาออกไปให้หมดนะครับการทำงานในระดับขั้นที่4นะครับก็คืองานก่อสร้างทางผ่านน้ำและงานป้องกันบ่อก่อสร้างนะครับเห็นว่าเวลาเราทำการก่อสร้างงานประตูระบายน้ำเราจะต้องดำเนินการก่อสร้างในแม่น้ำและลำคลองนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ยังจะต้องมีการระบายออกไปนะครับทั้งหน้าแล้งแล้วก็โดยเฉพาะหน้าน้ำ
นั้นเราจะไปปิดกั้นน้ำไม่ได้ก็จะต้องทำลักษณะของการกั้นบ่อก่อสร้างนะครับซึ่งการกั้นบ่อก่อสร้างแล้วก็การกั้นการกัดเซาะเพราะว่าเวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงสภาพเรื่องของกระแสน้ำย่อมมีผลต่อสภาพทางด้านชลศาสตร์นะครับของแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นสภาพความลึกหรือว่าสภาพตลิ่งนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนประสบการณ์ของพี่เบนเนี่ยพี่เบนจะทำการแบ่งในส่วนของตัวแม่น้ำและลำคลองออกเป็น2 ส่วนนะครับก็คือกั้นครึ่งหนึ่งนะครับให้สามารถทำงานได้แล้วก็ก่อสร้างครึ่งให้แล้วเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมีการย้ายนะครับตัวบ่อก่อสร้างเนี่ยมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยดำเนินการในส่วนของบ่อที่2นะครับในข้อที่5นะครับก็จะเป็นงานขุดดินนะครับในส่วนของบ่อก่อสร้างเมื่อเราทำบ่อก่อสร้างในการกั้นน้ำแล้วก็กั้นตัวตลิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการดำเนินการนะครับในส่วนที่จะมีการขุดดินนะครับออกจากบ่อนะครับในตัวอย่างที่เห็นเนี่ยบ่อตรงเนี้ยบ่อด้านขวานะครับที่เห็นในรูปเนี่ยเราสามารถที่จะกั้นดินกับกั้นน้ำได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มงานขุดนะเห็นไหมจะมีชีทพายนะครับที่เป็นตัวคอฟเฟอร์แดมนะครับป้องกันดินพังแล้วก็ป้องกันน้ำไม่ให้เข้าตรงนี้ก็จะทำงานเหมือนงานบกโดยทั่วไปเลยนะครับในลำดับที่6นะครับก็คือการตอกเสาเข็มนะครับเมื่อมีการขุดดินไปแล้วส่วนหนึ่งก็จะต้องมีการตอกเสาเข็มซึ่งในส่วนประสบการณ์ของพี่เบนเนี่ยพี่เบนจะทำการขุดตัวดินออกก่อนเพราะอะไรบางคนเนี่ยขุดดินออกทีหลังเราก็จะต้องสั่งเสาเข็มเผื่อใช่ไหมครับแล้วก็จะต้องสกัดออกแต่ถ้าสมมติว่ามีการทำตัวคันล้อมรอบหรือคอฟเฟอร์แดมแล้วก็มีการขุดดินออกเราก็ไม่ต้องเผื่อเสาเข็มในส่วนที่จะต้องขุดดินออกนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เหล็กส่งนะครับอันนี้เป็นการประหยัดเสาเข็มด้วยก็ต้องเลือกขั้นตอนการทำงานอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยไม่ได้มีลักษณะแค่ในส่วนทางวิศวกรรมแต่ว่ามีประโยชน์ในส่วนของเรื่องของคอสนะครับเรื่องของบัดเจ็ตแล้วก็เรื่องของเวลาด้วยนะครับในขั้นตอนที่7ก็คือขั้นตอนการทำพื้นประตูระบายน้ำนะครับเมื่อตอกเสาเข็มเสร็จเนี่ยก็จะมาสู่เรื่องของงานโครงสร้างพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วนะครับตอกเสาเข็มแล้วเราก็จะทำพื้นคอนกรีตนะฮะที่เห็นนะครับแล้วก็จะเป็นงานผูกเหล็กนะครับตั้งแบบนะครับแล้วก็เทปูนจากนั้นก็จะมีงานที่จะทำตัวต่อหม้อหรือว่าตัวเพียนะครับซึ่งเป็นตัวที่แบ่งช่องว่างนะครับให้น้ำไหลผ่านมาตามการบังคับของตัวประตูระบายน้ำที่ได้ออกแบบไว้นะครับจะเป็นการทำต่อหม้อหรือว่าเพียนะครับเมื่อทำต่อหม้อกับเพียแล้วเสร็จนะครับจนงานก่อสร้างเนี่ยมันพ้นระดับน้ำแล้วเราก็จะทำการรื้อตัวคอฟเฟอร์แดมนะครับจากบ่อที่1นะครับไปทำในส่วนของบ่อที่2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการรื้อตัวคอฟเฟอร์แดมนะครับเอามาวางปักไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาบ่อคอฟเฟอร์แดมเนี่ยจะมาทำในส่วนของส่วนที่2นะครับเป็นอีกบ่อหนึ่งเมื่อทำในส่วนของงานต่างๆแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับทั้ง2บ่อแล้วเราก็จะมีงานที่ติดตั้งในส่วนของระบบบาดแล้วก็ระบบไฟฟ้าระบบกว้างนะครับแล้วก็ระบบสกาด้าเพื่อที่จะบังคับในส่วนของประตูระบายน้ำในการปิดเปิดในช่วงหน้าแล้งกับหน้าน้ำนะครับเพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำได้เมื่อประตูระบายน้ำแล้วเสร็จนะครับก็จะออกมาในลักษณะที่เห็นนะครับก็คือเป็นอาคารบังคับน้ำที่มีสำนักงานนะครับที่จะคอยบังคับอยู่ที่ไซต์งานแล้วก็สามารถที่จะควบคุมจากระยะไกลได้นะครับอันนี้ก็เป็นประตูระบายน้ำอีกแห่งหนึ่งนะครับก็จะเห็นองค์ประกอบโดยภาพรวมของประตูระบายน้ำนะครับว่ามีโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กมีบานบังคับอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างภาพรวมของประตูระบายน้ำเมื่อแล้วเสร็จนะครับพอก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะเห็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กจะเห็นบานจะเห็นช่องสัญจรการเดินเรือแล้วก็สถานีสูบน้ำในส่วนของเขื่อนการตลิ่งนะครับที่อยู่ในส่วนของด้านเหนือน้ำนะครับแล้วก็อยู่ในด้านท้ายน้ำเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จครับรูปร่างโดยทั่วไปก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์ทั้ง2ข้างของตัวประตูระบายน้ำเป็นยังไงบ้างครับน้องๆวันนี้ก็ได้เห็นประโยชน์นะครับของพระเอกของเราก็คือตัวประตูระบายน้ำนะครับซึ่งสามารถที่จะช่วยเรื่องของการป้องกันอุทกภัยในฤดูน้ำหลากนะครับรวมถึงการแก้ปัญหาภัยเมื่อฤดูหน้าแล้งนะครับสามารถที่จะช่วยเรื่องของการเกษตรกรรมได้เรื่องของการ
ความมั่นคงในเรื่องของการป้องกันเมืองป้องกันน้ำท่วมได้นะครับแล้วก็พี่เบนยังได้ฝากเรื่องของวิธีคิดนะครับก่อนที่จะมีการดำเนินการก่อสร้างใดๆจะต้องรู้ให้ชัดเจนถึงองค์ประกอบของโครงสร้างนะครับว่าโครงสร้างประตูระบายน้ำหรือโครงสร้างที่เราจะทำการก่อสร้างมีองค์ประกอบอะไรบ้างจากนั้นเมื่อเรารู้องค์ประกอบของการก่อสร้างเราก็จะมากำหนดลำดับขั้นของการทำงานนะครับตั้งแต่งานสำรวจนะครับงานทางธรณีวิทยางานในส่วนของการตอกเสาเข็มทำพื้นคสลทำผนังนะครับหรือการทำบ่อป้องกันเพื่อไม่ให้น้ำเข้าแล้วก็ป้องกันดินพังรวมถึงงานนี้ยังเป็นงานที่ต้องเอางานระบบประตูระบายน้ำซึ่งประกอบไปด้วยงานไฟฟ้างานแมคานิกแล้วก็งานระบบสื่อสารควบคุมจากระยะไกลนะครับจะเห็นว่าเป็นการประยุกต์ศาสตร์และศิลป์ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานสำรวจเป็นทางด้านงานธรณีวิทยางานอุทกวิทยางานสตรัคเจอร์งานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับงานไฟฟ้างานระบบนะครับรวมถึงงานทางด้านสิ่งแวดล้อมที่จะต้องมีจิตนะครับที่จะต้องสำนึกว่าประชาชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในพื้นที่ก่อสร้างเราจะต้องรักษาไว้ให้สมดุลนะครับแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดนะครับวันนี้ก็น่าจะได้ความรู้แล้วก็วิธีคิดในการทำงานทางด้านวิศวกรรมสำหรับผู้ที่เป็นวิศวกรเป็นช่างแล้วก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมหรือการแก้ไขปัญหาในส่วนของภัยแล้งนะครับมันมีรายละเอียดอีกเยอะเพราะฉะนั้นพี่เบนจะแบ่งเป็น2 EP นะครับ EP นี้เนี่ยเอาเรื่องของประโยชน์ของประตูระบายน้ำเรื่องขององค์ประกอบแล้วก็ขั้นตอนการทำงานวิธีคิดในการปลูกฝังขั้นตอนการทำงานก่อนส่วนใน EP ที่2ที่เบนจะคุยเรื่องเทคนิคในการก่อสร้างซึ่งจะลงในรายละเอียดทางวิศวกรรมให้มากขึ้นเพื่อประโยชน์กับน้องๆนะครับถ้าน้องๆกับเพื่อนๆสนใจสิ่งที่พี่ช่างเบนได้นำมาพูดนำมาคุยถ่ายทอดประสบการณ์หรือแชร์ให้กันฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็ติดตาม EP 2ด้วยนะครับสวัสดีครับ